ประกอบดูเชื่อมมาแล้วลองประกอบดูก่อนมันจะรั่วอีกไหมไม่น่ารั่วแล้วแหละประกอบเสร็จแล้วจะถอดฝานี่ออกนะกรอกสำหรับกรอกน้ำนะกรอกน้ำตรงหอยโข่งเนี่ยจะกรอกน้ำเข้าไปก่อนให้เต็มก่อนทำการเทสปั๊มดูดน้ำก็ต้องเติมน้ำให้เต็มหอยโข่งก่อนนะงั้นดูดไม่ขึ้นนะกรอกน้ำเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่สายเพชรเชอร์สวิตช์เข้าไปฝั่งไหนก็ได้มี2 เส้นนะใส่ฝั่งไหนก็ได้อันนี้เนี่ยเราเสียบปลั๊กเทสดูแล้วเมื่อเช้ารั่วจุดนี้ที่เอาไปเชื่อม2 จุดที่เขาพับมาเนี่ยนี่เชื่อมเผื่อไว้อันนี้ไม่รั่วนะเชื่อมเผื่อ